ไปโดนคลิปนี้ขอพามาที่ย่านนางเลิ้งตลาดเก่าแก่กว่า100 ปีที่ของกินเพียบทั้งเมนูโบราณหากินยากขนมเบื้องยวนเตาถ่านที่ไม่เหมือนใคร100 กว่าปีแล้วเหรอร้านนี้แกงกะหรี่หมูสูตรจีนอร่อยมากไส้กรอกปลาแหนมขนมไทยเจ้าดังและอื่นๆอีกมากมายบอกเลยไม่อิ่มไม่กล้าคุณเพชรครับคำ2 คำก็ยังดีหมูย่างที่นี่อร่อยจริงๆผมเชื่อว่าคุณเพชรกินไหวสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านนางเลิ้งเย่หน่อยเย่ตามไปโดน EP นี้นะคะขอเปลี่ยนจากการกินประเภทอาหาร5 ร้านมาเปลี่ยนเป็นย่านต่างๆ5 ร้านบางที่เพื่อนๆทุกคนแนะนำมานะคะวันนี้เราอยู่กันที่นางเลิ้งผ่านบ่อยแต่ไม่เคยได้แวะนะคะวันนี้ได้แวะสักทีขอบคุณทุกคนที่แนะนำร้านเข้ามานะคะแต่เพชรคิดแล้วแหละว่าไม่น่าจะเกิน5 ร้านอะเขามากัน3 คนเหมือนเดิมมันก็มีความวู่วามหน่อยๆนะคะทุกคนมันก็เป็น5 ร้านบวกๆละกันนะคะกับย่านนางเลิ้งค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนจะถึง 200,000 ซับแล้วค่ะฝากด้วยนะคะถ้าถึงแล้วก็เดี๋ยวมีของมาแจกค่ะเย้เย้เย้เราจอดรถที่ริมถนนนะคะต้องดูให้ดีเลยนะว่าตรงไหนจอดได้จอดไม่ได้มีความสุ่มเสี่ยงระดับหนึ่งแถวนี้ก็จะมีฝั่งที่ติดคลองอ่ะจอดไม่ได้เลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะจอดได้ตั้งแต่ 9 โมงถึงประมาณ 4 โมงเย็นตอนนี้ก็กำลังเดินไปสักร้านอยู่คนแนะนำมาหลายร้านเลยค่ะน่ากินทั้งนั้นคือเพชรว่าแถวนี้มันแบบมันยังมีความดิบอยู่มันยังมีความร่วมสมัยอ่ะพวกตึกต่างๆในเมืองเก่านะมันก็จะยังเป็นแบบคอนเซอร์เวทีฟไว้ซึ่งบางทีเราก็ชอบมาเดินเล่นแถวนี้เหมือนกันนะทุกคนแกงกะหรี่ร้านนี้ใช่แกงกะหรี่สตูลิ้นหมู1 จานมันจะเป็นแกงกะหรี่แบบเยาวราชที่เราเคยกินนะไอมันเป็นแกงกะหรี่แบบเนี้ยเห็นป้าที่ใส่กุนเชียงเราจะมีสตูลิ้นหมูก่อนที่จะเข้าตลาดไปกินขนมเบื้องยวนยังมีเวลาค่ะจานนี้55 บาทนะคะแต่เรามีสั่งไข่ต้มกับกุนเชียงมาเพิ่มด้วยเดี๋ยวน่าจะมีบวกเพิ่มก็คือแกงกะหรี่ของทางร้านจะเป็นแกงกะหรี่แนวจีนๆจะเป็นออกสีเหลืองมีใส่ฟักนะคะมองเพลินๆเนี่ยเรานึกว่าเป็นเหมือนแกงอะทุกคนร้านนี้ก็จะคิดถึงพวกข้าวแกงกะหรี่ที่เยาวราชนี่เราจะมีสตูลิ้นหมูแล้วก็สั่งมาหมดเลยที่เขาแนะนำนะคะมีกุนเชียงด้วยไข่ต้มยางมะตูมอีกด้วยเดี๋ยวมาชิมแกงกะหรี่กันก่อนแกงกะหรี่มันมีความแบบเผ็ดปลายน้อยๆรสชาติกินง่ายๆแต่กินกะหรี่ไม่แรงเป็นร้านที่เงียบมากเลยทุกคนเราไม่กล้าพูดดังไข่ต้มก็คือดูดีเวอร์คือไม่ใช่อะไรคนอื่นจะเก็บท้องไปกินขนมเบื้องยวนกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ขนมถ้วยเรารีบทำเวลาค่ะรีบทำเวลามันมีเวลาจำกัดแล้วก็น่ากินหลายร้านนี่นะคะอันนี้เป็นสตูลิ้นหมูอร่อยมากสตูคือสิ่งที่แนะนำเลยสตูอร่อยอ่ะกินกับไข่หอมเนาะสตูนุ่มลิ้นหมูคือละลายไปเลยอ่ะดีอ่ะติดไข่เขายังดูดีเลยสตูหอมเนียนแบบสตูคือเพอร์เฟกต์อ่ะกุนเชียงอร่อยเลยอ่ะกุนเชียงเส้นละ20 บาทไข่ต้มฟองละ12เขาจะมีข้าวน่องไก่พะโล้มีกะเพราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าราด2 อย่างเนี่ยอะไรก็ได้55 บาทราคาดีมากเลยน่องไก่ได้กินมากเลยแต่ไม่ได้แล้วนุไม่ถึงขึ้นไปอีกถอยออกมาอีกใช่นี่มันกุนเชียงอ่ะอร่อยมากทอดมาแห้งอร่อยข้างมันกรอบกรอบแต่แกงกะหรี่แบบนี้ไม่ค่อยได้กินรสชาติแบบนี้ใช่มันเป็นรสชาติแกงกะหรี่จีนที่เหมือนมีความเฉพาะเนอะส่วนใหญ่เราจะได้กินแกงกะหรี่ญี่ปุ่นกันมากกว่าแต่แกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะแต่เพชรรู้สึกว่าเพชรกินแล้วมันจะแบบหนักอ่ะกินแล้วก็คือตายเลยแน่นมากใช่อันนี้จะรู้สึกมีความสบายๆหน่อยแกงกะหรี่5 ร้านพับได้ครับให้อายครับได้ค่ะวันละร้านนะยังไม่ไหวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปร้านนี้เปิดจันทร์ถึงเสาร์7 โมงครึ่งถึงบ่าย 2ค่ะอร่อยอ่ะ
นออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะของตลาดอยู่ตรงถนนนครสวรรค์ค่ะมาตามหาขนมเบื้องยวนถึงแล้วยังทันอยู่ขนมเบื้องยวนจะอยู่ด้านนอกตลาดนะคะทันปะโอเคเราจะเอาไส้กรอกปลาแดงมาชุดหนึ่งมีขนมปังหน้าหมูด้วยขนมเบื้องยวนตำรับเดิมของคุณย่าแช่มตลาดนางเลิ้มค่ะน่าจะเขียวๆหน่อยนะคะเพราะว่าลมมันเขียวไม่มีที่นั่งเขาบอกว่าร้านนี้เป็นขนมเบื้องยวนรุ่นที่3แล้วนะคะเจ้าของสูตรก็คือคุณย่าแช่มตอนนี้รุ่น3ก็คือรุ่นหลาน100 กว่าปีแล้วเหรอร้านนี้ก็คือจะมีแบบใส่ไข่กับไม่ใส่ไข่ทำแบบใส่ไข่มาเนอะเหมือนเขาก็จะเป็นแป้งนุ่มๆก่อนห่อเครื่องต่างๆเป็นเครื่องคาวแล้วก็เอาน้ำมันร้อนๆใส่ลงไปทอดอีกทีนะคะให้แป้งมันกรอบขึ้นจะมีน้ำจิ้มเสิร์ฟคู่กันน่าจะเป็นคล้ายๆอาจารย์มีใส่พวกขิงอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยมาชิมดีกว่าขอชิมแป้งก่อนร้านนี้พลอยกับอายอยากกินแป้งกรอบมากแป้งกรอบมากๆเลยเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำจิ้มถึงจะอร่อยขอใส่เครื่องนะคะนี่ร้อนไม่มากแต่อากาศร้อน อากาศร้อนจริงๆต้องใส่เครื่องน้ำจิ้มเครื่องแหนมอร่อยเลยเราปกติจะเคยกินขนมเบื้องยวนแบบไม่ใส่ไข่ที่เป็นแป้งบางก็เคยกินแบบนี้แต่พอใส่ไข่แล้วมันมีความหนามี texture เพิ่มขึ้นนี่มีความอารมณ์คล้ายๆโรตีมัตตบะว่าไม่ได้หากินยากนะแต่แค่แบบมันมีหลายสูตรใช่แต่ละที่อาจจะสูตรไม่เหมือนกันแป้งเขากรอบมากหอมตอนแรกจริงๆเมื่อกี้เห็นแล้วรู้สึกมันใหญ่มันแน่นแต่กินแล้วมันอร่อยวะอร่อยเราต้องกินกับนั้นด้วยเหรอกินเปล่าๆก่อนคำใหญ่มากดีใช่ปะแป้งดีมากคือตัวน้ำจิ้มมันมีขิงมาซึ่งเราว่าขิงมันทำให้ได้อีกรสหนึ่งแล้วก็ไม่ตัดเลี่ยนอร่อยคือเขาจะเป็นไส้เค็มนะเมื่อกี้ที่ถามแต่ทำไมชื่อขนมเบื้องเนอะเหมือนที่พลอยบอกไปทั้งที่มันเป็นของคาวอร่อยทำใหญ่มากกินไงกินได้มันยวบแป้งมันบางกรอบกินได้หลายสู้มาเข้าไปชอบที่ทอดมาเมื่อกี้เห็นน้ำมันเยอะแต่ว่ารีดน้ำมันออกได้ค่อนข้างเกือบหมดเลยชอบแป้งน่าอร่อย60 บาทราคาดีชิ้นใหญ่เลยค่ะเรากำลังจะเดินไปแถวตลาดนางเลิ้งนะคะทุกคนซึ่งรู้ไหมว่าตลาดนางเลิ้งเนี่ยมีมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เลยก็คือถึงปีนี้นะคะ2567มีอายุ124 ปีแล้วซึ่งเมื่อก่อนบริเวณเนี่ยไม่ได้เรียกว่านางเลิ้งเรียกว่าอีเลิ้งนะคะแปลว่าโอ่งหรือตุ่มเป็นภาษาของชาวมอญแต่มันก็มีตำนานเล่าต่างกันว่าบางคนบอกว่าอีเลิ้งเปลี่ยนเป็นนางเลิ้งเนี่ยสมัยรัชกาลที่5แต่ว่าบางอันบอกว่าจอมพลป.เป็นคนเปลี่ยนด้วยเหตุผลเพราะว่าเขาว่าอีมันจะดูไม่สุภาพก็เลยเปลี่ยนเป็นนางแทนนะคะเลยเป็นนางเลิ้งเมื่อก่อนเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องอาหารอะไรอย่างนี้นะแต่เป็นเหมือนแบบแหล่งที่แบบเป็นบ่อนการพนันที่ทำรายได้ให้รัฐเยอะเลยแต่หลังๆก็คือมันก็ผิดกฎหมายเลยทุกคนบ่อนก็เลยหายไปนะคะก็เลยเหลือเป็นตลาดนางเลิ้งแบบทุกวันนี้คือแบบผ่านแถวนี้บ่อยแต่ไม่ได้มีโอกาสมาเดินเลยเพราะว่าเราก็สูมาจอดรถยากเนอะแต่โอเควันนี้เรารู้แล้วว่าจอดรถตรงไหนนางเลิ้งอีกอย่างหนึ่งถ้าเผ็ดมากลางคืนเมื่อก่อนจะชอบมาแจ๊สบาร์ชื่อบูดาแอนด์พาวนะคะเพลงดีมากอาหารอร่อยด้วยศาลเจ้านางเลิ้งนี่เขาก็จะมีเหมือนประวัติของชุมชนแล้วก็ตลาดนางเลิ้งนะคะบอกว่านางเลิ้งเดิมมีชื่อว่าย่านสนามกระบือหรือสนามควายที่มานี่เหมือนที่เราเมื่อกี้เลยที่มาของนางเลิ้งเกี่ยวข้องกับภาชนะประเภทโอ่งหรือตุ่มของชาวมอญที่เรียกว่าอีเลิ้งนะคะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้มีขายเยอะมากเลยเพราะว่าเขาก็คือล่องเรือมาถึงบริเวณนี้นะคะลำแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็มาเป็นที่แลกเปลี่ยนขายของกันค่ะทุกคนนี่เขามีที่จอดรถนะคะน่าจะเป็นแบบเสียเงินนี่เลยเราอยู่ตรงนี้ก็คือเขาจะมีที่จอดให้ทั้งหมด4 จุดนะคะอันนี้เป็นข้อมูลนะคะจะได้ไม่ต้องจอดริมถนนแบบเพชรเดินกลับเข้ามาในตลาดจะมาตามหาขนมถ้วยก่อนเพราะว่ากลัวหมดไม่รู้ว่ายังเหลือไหมตรงไหนโอเคเข้าไปซอยเล็กๆก็คือมาฝังตัวอยู่ในนี้ได้เลยนะของกินข้าวหวานครบจบที่เดียวห
หมดแล้วเหรอคะ ตามหาขนมถ้วยก่อนเพราะว่ากลัวหมด ไม่รู้ว่ายังเหลือไหม เหลือไหมอ่ะ หมดแล้วเหรอคะนึ่งอยู่เหรอคะ จองไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกลับมาได้ใช่ไหมคะ พี่ปิดกี่โมงอะคะ อ๋อ อย่าลืมหน้าพวกหนูนะ หนูเอา1 กล่อง ขอบคุณค่ะ นานไหมคะพี่15 นาที โอเค เดี๋ยวหนูกลับมา โอเค ขนมถ้วยตะไลมนทารอ15 นาทีกำลังนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวมาเอาไส้กรอกปลาแหนมก่อน เมื่อกี้มีบอกไว้ว่าเอา1 ชุด ไม่เคยกินเลยทุกคนไส้กรอกปลาแหนมไส้กรอกปลาแหนมชุดหนึ่งค่ะ อ๋อ อันนี้ของหนูแล้ว อ๋อ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มันคือไส้กรอกอะไรเหรอคะคุณนะ ก็ไส้กรอกปลาแหนมไง แล้วก็อันนี้คือปลาเอาไว้แหนมอีกเหรอ เนี่ คะ ยปลาอยู่อันนี้ แล้วเวลาหนูทานหนูต้องทำยังไง ก็ อะ ห่อรวมกัน เหมือนเมี่ยงเหรอคะ ใช่ อ๋อ เราห่อรวมกัน อันนี้ใส่ขิงเข้าไปเหรอคะ กระเทียมดอง กระเทียมดอง ก็คือเป็นไส้กรอกที่เป็นไส้ปลา แล้วก็มีปลาให้แหนม ห่อแบบเมี่ยงคำอ๋อ เราจะแหนมแบบนี้ เหมือนเมี่ยงคำอ๋อ โอเค ยังโอเคได้ปลา ให้หนูชิมเลยเหรอ โอเค เป็นปอกมากๆเลยมันเป็นรสปลาเลยอะมีความเผ็ด คุณน้าใส่พริกให้หนูกัดโดนพริก อันนี้อีก1 ร้านดังตรงหัวมุมนะคะ ขนมไทยแม่สมจิตคนก็แนะนำเยอะ อันนี้อะไรอ่ะ ก็เป็นขนมไทยแต่ว่าน่าจะใกล้หมดแล้ว เอากล่องไหนดีอ่ะ มันดู จริงมัน เราควรเอาแค่1 กล่อง ใช่แค่1อันนี้ก็เป็นพวก กล้วยฟักทอง ฟักทองแล้วก็ เอาอันกลาง มัน อ่ะที่แบ่งมาครึ่งอ่ะ เอางั้นเอาอันนั้นจ้ะ โก้กับใบเตยไหม เปียกปูนใช่ไหมจ๊ะ เปียกปูน ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งตรงกลางของตลาดซื้อมากินรวมๆกัน ก็จะมีไส้กรอกปลาแดมที่เมื่อกี้ซื้อมา ต้องใส่ไส้กรอกก่อนใช่ปะแล้วค่อย ไส้กรอกทีหลังได้หมดอะเพราะสุดท้ายอะมันก็เข้าไปมิกซ์รวมกันอยู่ดีกินเหมือนเมี่ยงคำก็จะมีเป็นปลาแหน เป็นอย่าง ม เงี้ยแต่ขออนุญาตนะพริกก็คือไม่กล้าใส่จริงอะไรจริง เมื่อกี้คือป้าใส่พริกมาให้เราแล้วเราก็เคี้ยวเข้าไปทั้งคำแบบโอ้โห เห็นปะ เผ็ดแต่ว่าอร่อย หรอมันหัก มันได้มีรสชาติ มันก็จะได้เหมือนอารมณ์กินสาคูอะไรพวกนั้นที่ต้องกินพริกอะโอ้โห หักสิหัก น้อง สิ น้องก็ใหญ่อยู่นะ น้องก็หนักหนาอยู่นะแล้วว่าเนี่ย หรอ ใส่ไส้กรอกปลาแหนม ตอนแรกคือเหมือนมีความเหมือนไส้อั่วไส้กรอกอีสานเนาะ แล้วเนี้ยเราเห็นอย่างเงี้ยเรานึกถึงไอ้ร้านไส้กรอกที่คอยกินที่ ม้าใช่ป่ะนี่ถึงม้า300 ห้อง มีเลยเหรอ ห่อ มันดูใหญ่มากเลยอ่ะ ห่อแล้วกินยัดเข้าไป คือรสมันไม่จัดเนาะแต่มันจะได้ความเผ็ดจากพริกเนี่ยแหละ ก็จะมีกลิ่นใบชาพูอ่ะ แล้วก็ขิง ใช่ ชัดเจนเลยก็คือขิง มีขิงเหมือนมีกระเทียมดองที่คุณป้าใส่ มันน่าจะเป็นเมนูโบราณเนาะไม่เคยกินเลยว่ะ พวกเราอ่ะไม่เคยเห็น พวกเราอ่ะไม่เคยเห็นแต่คุณป้าบอกมีขายอยู่แล้ว โอ้ต่อไปเพชรอยากกินขนมถ้วยอ่ะขนมถ้วยกำลังร้อนๆเลยขนมถ้วยตะไลมนทา6 ถ้วย35 บาท ราคาอย่างดีอ่ะก็คือเมื่อกี้คุณนาเขาถามว่ากินที่นี่ได้ไหมเขาให้แค่จากถ้วยเองไม่งั้นเขาก็จะมีแบบที่ทำใส่กล่องให้นะคะอ๋ออันนี้ข้างล่างเป็นสีนี้นะไม่ใช่สีเขียวเราเป็นขนมถ้วยแล้วเว้ยแล้วอ่ะมันแบบหน้ากะทิมันมีความเค็มๆเนื้อมันหนึบ ค่ะข้างล่างทำมาจากอะไรใช่ไหม ๆเมื่อกี้บอกน้ำตาลปี๊บค่ะเมื่อกี้บอกน้ำตาลปี๊บค่ะ ตัวทดสอบแหละ เรายังมีสติอยู่โอ้ยขนมไทยแม่สมจิตเป็นตะโก้แล้วก็เปียกปูนคือเขาขายแต่เช้าจริงๆมันมีเมนูที่เขาดังนะเมื่อกี้เหมือนมีคนมาตามหาอะไรที่มันเป็นหน้ากุ้งอ่ะเขาบอกว่าหมดแต่เช้าแล้วอาจจะใช่เพราะว่าอ่านมาแล้วนะจริงๆต้องโทรจองแต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะมาถึงกี่โมงเลยไม่กล้าจองก็จะมีตะโก้กับเปียกปูนที่เราซื้อมานะคะดูดีมาก2 คนนั้นก็คือยังอยู่ไส้กรอกปลาแหนมอยู่นะคะ เราจะขอมาตะโก้ก่อน คือนอกจากในตลาดเนี่ยบริเวณนี้มีน่ากินอีกหลายร้านมีดูร้านกาแฟด้วยใช่ปะอันโนนเดี๋ยวเราจะไปจบที่ร้านกาแฟเนาะตอนสุดท้ายเย็นๆนี่ค่ะตะโก้หอมมากเลยอะ น่ามากินกับมันอ่ะ ดูดจากใบตองเฮ้ยใบเตยอร่อย หมูถ้วยดีกว่า
ริงๆเราบางคนชอบกินขนมไทยกันเนาะขนมโดยเฉพาะขนมต้มเนาะสู้มากเป็นไงสวยงามเนาะใช่คือมันต้องขนมถ้วยมันต้องทิ้งให้เย็นนิดนึงให้หน้ามันเย็นเนาะความหวาน texture ทุกอย่างแบบมันได้แล้วก็ราคาดีมากเลยที่เนี่ย ความหวานและความเค็มมันผสมกันอย่างลงตัว จริง เลยเนี่ย จริงถูกต้องเรามาถึงเปียกปูนแล้วนะเพชรมาถึงเปียกปูนแล้วนะตามมา ตามมาจ้านี่นะคะน้องเปียกปูนใบเตยหอม หอมมากอะแล้วก็หวานกำลังดีอะ ดี เหมือนอันนี้มันก็เป็นข้างล่างมันก็เป็นเปียกปูนปะ ไม่มันเป็นแห้วสาคูแห้วอ่ะตะโก้แล้วก็เป็นหน้ากะทิตะโก้มันแล้วแต่บางที่ก็จะใส่ข้าวโพดแห้วเผือกเนาะก็คือก็กินหมดนะไม่ค่อยเข้าใจว่ะทนไม่ไหวแล้วอะน้ำมาลงเข้าก็ได้นะคะ มันร้อนมากเลยอะ พี่เดินคุณลุงถามว่ามารีวิวที่นี่ร้อนใช่ไหม สวยมากอะดูดีโอ้อร่อย ขอพักอีกสัก15 นาทีได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า ไปไงไป2 โมง งั้นที่ร้านอื่นก่อนเหรอ ไม่กินนั่งเฉย มานั่งตรงนู้นกินเลยกินเลย ๆขออ่ะ กลัวอะไรอ่ะอิ่มเลยเดี๋ยวไปนั่งก็คือกินลงเพราะพูดตั้งแต่แรกเลยค่ะว่านางเริงวันนี้กินร้านอะไรเนื้อตุ๋นไม่ได้กินนอนไม่หลับนะไปค่ะเนื้อตุ๋นทุกอย่างที่กินตั้งแต่เริ่มมาถึงตอนนี้เดินได้หมดแล้วก็เดินใกล้มากประเด็นคือมาเดินใกล้มากทำให้มันไม่มีเวลาย่อยเลย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ขนาดแบ่งกันกินแล้วนะทุกคนยังแน่นเลยเนื้อตุ๋นนางเลิ้ง10 โมงถึงบ่าย 2นะคะขายไม่กี่ชั่วโมงเองทุกคนเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะเราจะแบ่งกันปะแบ่งเอาอย่างเดียวเนาะแบ่งกันเนาะ เมื่อกี้มันบอกว่า นี่บอกกินไม่ลงมาถึงบอกว่า ก่อน ไอจะกินเกาเหลารวมคนเดียว ไม่แบ่ง คืออะไรวะ ขอพักอีกสัก15 นาทีได้ไหม ไม่ได้เพราะว่า ไปไงไป2 โมง มานั่งตรงนู้นกินเลยกินเลย ขออ่ะ กลัวอะไรอ่ะเราจะแบ่งกันปะแบ่งเรากะว่าเราจะมาแบ่งกันไม่ใช่เหรอง งด้วย งงงั้นเราสั่งแห้ง1 ชามแบ่งกันบอกเลยนะว่าเริ่มใหม่มีอยู่จริงทุกร้านก็คืออายเขาไม่แบ่งเราไม่กินของอายก็ได้เราก็สั่งใหม่ของเราเป็นแห้งเหมือนเดิมที่เราชอบกินคือมีคนคอมเมนต์อยู่นะว่าอยากให้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อภาค 2เนอะอีก5 ร้านนี้ก็เป็นอีก1 ร้านที่คนแนะนำมาเยอะเหมือนกันแต่ตอนนั้นเราไม่มีโอกาสได้มาวันนี้ได้มาละน้ำซุปเขาอร่อยเลยมีความเค็มๆนิดนึงนะคะเราสั่งเป็นแห้งเล็กแห้งเราชอบที่ใส่ซีอิ๊วดำแต่ซีอิ๊วดำร้านนี้ไม่ได้ใส่มาเยอะมากนะคะให้เรามาโคเลเองมาดูกระเทียมเจียวผักต่างๆนะคือดูถูกต้องชิมเปื่อยไม่ค่อยเปื่อยแอบเหนียวนิดนึงทุกคนสำหรับเรานะเขาหั่นชิ้นค่อนข้างใหญ่มาชิมสดนี่คือหั่นชิ้นใหญ่น้ำซุปเขาจะเหมือนมีกลิ่นยาจีนหน่อยพริกไทยดำนะกลิ่นแบบเครื่องยาจีนร้านนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเคี้ยวหน่อยสำหรับของเรานะเราว่ามันแบบยังไม่นุ่มขนาดนั้นแต่ว่ารสชาติโอเคตรงนี้คือจะปิดบ่าย 2ซะส่วนมากนะคะทุกคนมาก็มาเที่ยงยังทันมีของ มันใหญ่จริง ใช่คือเนื้อเขาหั่นมาชิ้นใหญ่มากอันน้ำอาจจะนุ่มกว่าก็ได้เพราะเราต้องเคี้ยวปะใช่ไหมมันไม่ได้ละลายนะคะทำมาให้เอาลิ้นดุลละลายไปเลยจริงๆก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนคุณนายชอบแบบไหน ชอบแบบนี้ มันต้องเหมือนกันโอ้อันนี้คือเอ็นยังชิ้นใหญ่เลยอ่ะ เคี้ยวดีๆนะ มีความนุ่มอยู่ แต่ก็ต้องเคี้ยว ต้องเคี้ยวแสดงว่าร้านเนี้ยสไตล์เขาเป็นแบบว่าเน้น texture ให้เราได้เคี้ยวไม่ใช่ละลาย แต่เอ็นอร่อย ชิ้นทุกชิ้นคือใหญ่เลยนะ ใหญ่มากเตะตาสุด เคี้ยวทุกชิ้นต้องเคี้ยวอยู่แล้ว ๆว้าวต้องเคี้ยวสิเนื้อเลย ชิ้นสิ
หอมทุกชิ้นเนื้อแต่ไม่ได้กลิ่นเนื้อเลย เราชอบลูกชิ้นอ่ะเด้งๆเลยแอนอร่อย เนื้อแบบไม่ไหวสุดๆเนื้อคือกินแล้วอิ่มเลยกินไม่หมดเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเรากินกันเยอะมากนะวันนี้ พอได้กินกาแฟ ใช่แบบนี้ ตรงนี้นะคะ เดินมาอีกด้านของตลาดก็จะมีร้านสอรุ่งโรจน์ขายพวกเป็ดพะโล้กระเพาะเป็ดขายทุกอย่างที่เป็นเป็ดแล้วก็เหมือนจะมีหมูแดงด้วยแต่วันนี้กินไม่ลงแล้วเป็นร้านที่ในมิชลินนะคะกระเพาะปลาก็มีผลไม้อบแห้งรูนี้ก็ยังมีขายอยู่อีกนะของกินทุกครูเลยอะข้าวแกงอันนี้ก็น่ากินนะคะปลาทอดคือดูดีมากมัสมั่นพะโล้แกงต่างๆข้าวแกงรัตนานะคะปลาทอดดูดีมากทุกคนขวามือนะคะมีศาลเจ้าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะก็อยู่ในตลาดเลยนี่นะคะไหว้มาสักการะได้ค่ะโอเคไปร้านกาแฟจ้าไหนอ่ะอ๋อก็คือตรงต้นตลาดอีกด้านเลยเหมือนเราตอนนี้เราเที่ยวในตลาดแล้วก็รอบตลาดเนอะอันโนนคาเฟ่ไปเย็นมีเมนูอะไรแนะนำบ้างไหมคะ ชอบทานนมหรือไม่นมครับ เพชรอาจจะขอไม่นมดีกว่า ถ้าไม่นมจะมีอเมริกาโน่น้ำผึ้งส้มจี๊ดจะเป็นส้มจี๊ดแท้ครับ แล้วก็น้ำผึ้งแท้ จัดไปเลยค่ะ ครับผม อ้าว พี่ต้องกิน เมื่อกี้ไอบอกไอไม่กินแล้ว อ่ะบอกไม่กินแล้ว สั่งอะไร คือขอชาไท ชาย ไทยเย็นความหวาน หวานน้อย หวานน้อยนะ หวานน้อยหรือร้อยนะ หวานน้อยค่ะ หรือว่าหวานร้อย กินไหมเนี่ยตกลงกินไหมเนี่ย กินรออะไรอ่ะ น้องลิซ่า น้องลิซ่า โอ้โห แบ็คพิงอากาศร้อนๆนะคะ ก็ต้องกาแฟเย็นๆค่ะ อันโนนคาเฟ่นะคะ อยู่ริมตลาดเลย นั่งเลย ชาไทยเป็นไง นี่คนเอาแก้วมาชนกัน อะไรอ่ะ ไม่รู้ เฮ้ย เห็นแล้วมัน มันเป็น ไฟ แมวมีไฟ อ๋อคือกดตัวแมวหัวแบะไปแล้วนะ สมองไหลไปแล้วนะ เป็นหนึ่งในร้านเดียวแถวตลาดนางเลิ้งตรงนี้ที่มีแอร์ ก็แวะมาชิมได้นะคะ ที่เขาเป็น FC ด้วย ของเพชรเป็นอเมริกาโน่ส้มชีสเพื่อ ลิ้นพันกันไปหมดละ ของเพชรเป็นอเมริกาโน่ส้มจี๊ดของพลอยเป็นชาไทย มีเหมือนฟองนมข้างบนให้ด้วยดูเข้มข้นมากเลย ของอายกินอะไรอ่ะ ยูสุส้มจี๊ดมันทั้งยูสุทั้งส้มจี๊ดเลยเหรอ โอ้ ไม่หรือไม่ก็ยูสุแต่ว่ามีเนื้อส้มนะ โอเคเขาบอกว่าใช้ส้มจี๊ดแท้เลยอันโนนคาเฟ่เฮา2 3ของเรามันมีใส่น้ำผึ้งด้วย ของเรานี่มันเหมาะกับอากาศร้อนๆเลย รู้สึกฟื้นละ เมื่อกี้คือมันอ่อมมากเลยเนาะ มันเป็นเหมือนนางเลิ้ง2 ชั่วโมง ที่เราก็ทำได้ดีนะ กินเรียบ มาถึงคือมันไม่ได้หยุดกินเพราะทุกอย่างมันใกล้เกินไป มันแบบปึ้งเลย ขนาดมา3 คนแล้วนะ ยังแน่นขนาดนี้ จริงๆมันจะมีรอบนอกอีกที่น่ากินมีจิ๊บกี่ที่เป็นข้าวหน้าเป็ดเนาะ แต่ว่าเราไม่น่าไปทำแล้วเราก็กินไม่ไหวแล้วด้วยตอนนี้ แล้วก็มีบะหมี่หมูย่างบุญเลิศ แล้วก็เรือนรุ่งเรือง มันไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วเราก็ไม่อยากจะยัดตัวเอง ขอกินแบบจอยๆดีกว่าแล้วเผื่อมีโอกาสค่อยกลับมาใหม่ ขนมไทย อร่อยขนมไทยรสชาติดี มีไส้กรอกอะไรนะปลาแหนม ปลาแหนม แปลกดีเนาะเป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน แต่ประทับใจขนมเบื้องยวนแบบใส่ไข่ ใช่ เขาไม่เคยกินรสชาตินี้แล้วแป้งดีมาก แบบโฮมเมดสุดๆอะเพราะว่าคุณป้าเขาแบบตั้งแต่คุมไฟเอง อืม ร่อนแป้งเอง ใช่ ป้าก็บอกว่าไม่หนาไม่บางเกินไปด้วยนะต้องแบบอย่างเงี้ย ต้องเป็นคุณป้า ใช่ แล้วมันเป็นเตาถ่านด้วยนะ ความยากของไฟในการคุมเนี่ยเตาถ่านยากเลยเนาะ ใช่เขาก็พัด ใช่ คือถ่านเนี่ยมันต้องร้อนได้ที่ตลอดเวลานะ มันถึงจะออกมาได้เพอร์เฟกต์เนาะ ก็สนุกดีเนาะวันนี้เป็นนางเลิ้งไม่กี่ชั่วโม ไม่ ง คิดว่าจะมีของเยอะขนาดนี้ ใช่ มาให้เร็วเพราะว่าบ่าย 2ก็คือตลาดวายของจริง คนที่นี่เขาตื่น ตื่นเช้าก็คือมาได้ตั้งแต่7 โมง 8 โมงได้เลย แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิด 10 ก็มากินขนมไทยก่อนเดินเล่นก่อนอะไรอย่างนี้แล้วก็รอก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปิดก็ได้เนอะจบที่ร้านนี้เย็นนะคะเดี๋ยวก็จะนั่งตากแอร์แล้วก็ค่อยกลับบ้านคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่แนะนำกันเข้ามานะคะ ได้พิกัดอร่อยๆใหม่ๆเต็มเลยไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายประเด็นคือสรุปคลิปยังไม่จบเมื่อกี้ปิดแล้วแต่มันยังปิดไม่ลง มันต้องคุยต่อมันต้องกินต่อ เพราะพี่ที่ร้านกาแฟบอกว่าคุณเพชรครับคำ2 คำก็ยังดีหมูย่างที่นี่อร่อยจริงๆผมเชื่อว่าคุณเพชรกินไหวคำนี้แบบมาเขาบอกว่าให้สั่งข้าวหมูย่างหมูกรอบข้าวน้อยๆแล้วแบ่งกันกินมันอร่อยจริงๆแล้วก็จิ๊บกี่นะคะแต่จิ๊บกี่มันไม่ทันแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะเขาปิดรั้วแล้วจิ๊บกี่เขาบอกให้มาก่อนเที่ยงนะคะไว้มีโอกาสจะมาลอง
เคนะทุกคนเป็นอย่างที่เห็นข้าวหมูแดงกรอบ50 บาทได้ไข่ด้วยนะคะ หมูแดงที่นี่จะเป็นหมูย่างเขาบอกว่าต้องกินนะคะ ต้องกินมาเราจะไม่ทำพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้คือแบบฟู้ดโคม่าละมาเราจะไม่ทำให้ FC ผิดหวังนะคะ ชิมเลยนะ เป็นน้ำราดสีส้มนะคะน้ำราดก็จะมีความหวานๆเนี่ยนะคะเรามาชิมตัวหมูแดงที่แบบหมูย่างกันว่ามันไม่เหมือนร้านไหน จะเป็นเหมือนหมูแดงที่สไลซ์มาบางๆเลยนะคะมีความหอมนะน้ำราดจะหวานๆ กินกันกับเอวกัน ตอนนี้อายคือจะปลดกระดุมกางเกงแล้วเดี๋ยวเขาดูดีมากเลยอ่ะ เกี๊ยวเขาดูดีมากเลยอะแต่ว่า กินไม่ลงแล้ว เยอะมากเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าต้องกิน ยังกลับบ้านไม่ได้ ใช่มิชลิน4 ปีเลย อร่อยค่ะถ้าทานไม่หมดก็ใส่ของได้หมดค่ะ แต่ว่าตาลอยแล้วดูดิ จริงฟูดโคม่าไม่ได้ฟูดโคม่ามานานแล้ว เมื่อก่อนแล้วเรากินกันไม่เยอะมากเลยเนาะ10 ล้าน15 ล้านไม่หวั่นนะเมื่อก่อน แต่ว่าเดี๋ยวนี้ต้องหวั่นแล้วอะชิมเกือบจะหยิบอันนี้สดแล้วเนี่ยมึนมันสีเหมือนกัน เมื่อกี้เริ่มงงแล้วว่าจะกินน้ำอันไหนดี รสจะหวานๆหน่อย ออกหวานๆหน่อยใช่แต่บะหมี่เกี๊ยวอะไรเงี้ยดูดีกินข้าวแต่ยังพูดถึงบะหมี่เกี๊ยวไม่หยุดเลยไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันตอนนี้หมูแดงแบบเนี้ยมีไม่กี่ร้านอีกร้านหนึ่งคือข้าวหมูแดงหมูกรอบแบบมึงราด แบบอร่อย มันมีชั้นของมันแทรกเนาะมีความเค็มหน่อยๆตัดกับน้ำราดหวานๆ50 บาทนะคะร้านนี้ถ้ามีโอกาสรอบหน้าจะแวะมากินบะหมี่เกี๊ยวน่ากินมากอะไร ก็เป็นกำลังใจให้เบลให้กินให้หมด อ๋อพี่กินได้ ไข่กับนี่ด้วย1 ชิ้น พี่กินได้พี่กลับมาแล้วเพราะว่าหลังจากได้พักอ่ะคือถ้าเมื่อกี้ให้กินต่อจากเนื้อตุ๋นอ่ะตายพูดจริงๆกินไม่ไหวแล้วตอนนั้นอ่ะปลาจบหมดเก่งมาก เพิ่งมาค่ะคนหม้อมันน่าจะหนาแล้วอันนี้คือพออยากกิน